มีตัวช่วย2 คนนะแล้วก็ตัวช่วยตัวที่3อร่อยไหมโดมใหญ่อ้าวผู้ช่วยอีกคนหนึ่งอ่ะมัวแต่ดูเฮ้ยขอกินก่อนดีโอเคมาพอแล้วเด็กเยอะเด็กนี่ให้ผู้ชมเขาดูนี่อาหารเม็ดนะดูโอเคมาเดี๋ยวดูเฮ้ยให้แมวก่อนให้แมวมาดูแมวเราก่อนลูกกินงับกินพอแล้วมั้ยกิน2 อันนี่ยกให้2 อันให้มาแค่มาดูใบตายขึ้นหยกนะคะอาหารแมวชัดๆไหนอ้าปากงำอร่อยรู้แล้วทำไมแม่ถึงชอบมันอร่อยอย่างนี้เองแล้วกลิ่นมันเป็นยังไงคะบอกความรู้สึกเจสิมันแบบเหม็นนะแต่รสชาติสุดยอดวิต่อไปให้ผู้ชมคนที่3ทานกินดีกว่าค่ะกินไม่เป็นก็ต้องลองอย่าหุ่นเพรียวก็ต้องกินนะคะรายการมานี่ก่อนอย่าเพิ่งต่อไปคุณเฟิร์นกินมั่งมาก็ได้เยอะๆนะนี่เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูสีน้ำตาลอร่อยดีลองดมกินกันโอ้ยยังเหม็นน่าเหมือนไก่อบอ่ะนี่รสไก่หรือเปล่ารสชาติเหมือนไก่เลยรสไก่นะคะภาษาอังกฤษ chicken โหกัดแบบอย่างสง่างามอร่อยมาไม่กินเองอร่อยจังเดี๋ยวเฟิร์นนะคะจะซื้อรสซีฟู้ดมาอีกนะคะก็คือรสอาหารทะเลนั่นเองอยากกินก็รอคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วฟังนะถ้ากินเยอะระวังท้องเสียนะจ๊ะส่งโรงพยาบาลได้เลยกินมาถึง5 อันแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนรายการนี้นะคะไม่ใช่เด็กแนวใส่ชักพิล่านะกลายเป็นคนมันก็กินได้นะอันไหนที่อยากให้เราลองกินเซตขึ้นมาข้างล่างเลยโอ้โหเราจะลองไปซื้อแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อความติดตามและความเตือนภัยเพื่อเวลาพวกเราทั้งหลายนี่ลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน